ลูกๆจะนำบทเพลงเพราะๆแต่ว่าคุณแม่เหนื่อยไหมครับเนี่ยอ๋อไม่เหนื่อยค่ะนี่ งานนี้คุณแม่ไม่เหนื่อย ปกติคุณแม่เต้นแอโรบิกวันละ